อเคในนี่ก็อยู่ในภาคที่4แล้วหลังจากลัสตี้ถูกกำลังยิงนะฮะกำลังต้านพวกมันอยู่ครับตอนแรกเจมส์หรือเฮเลนเนี่ยกำลังไม่ไว้ใจเขาจากนั้นก็มาไว้ใจครับโอเคเราจะมาเล่นด่านนี้เลยผลรางวัลพิเศษแล้วนักล่าซอมบี้มือใหม่ผมอ่านจากข้างบนนะเงินโอ้พระเจ้าอะไรใหม่ไม่ทดลองสักหน่อยรู้สึกว่ามันดีวันนี้น่าจะมันนะฮะลองทดลองช้าจังว่าเกมเนี้ยมันน่าจะไม่มีอันนี้มีแน่ไปนะผมมันเต็มไปหมดเลยต้องไปตามร้านรถไฟต้องนอนทดลองหน่อยครับกับเกี้ยงเลยอ๋อคุณอยากทดลองด้วยเหรอครับอยากได้แล้วครับจัดไปเลยก็อยากได้แล้วขึ้นมาเลยนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น1 2ผมเพิ่งไปซื้อมาตั้ง25,000เลยนะครับกว่าที่ผมจะได้เนี่ยผมเก็บตังค์เพื่อไปเล่นเกมครับจีโมโอ้ยคุณยาครับของผมเดี๋ยวผมแจกให้มันอยากได้อะอยากได้โอเคมากลับเข้าเรื่องกันต่ออยากได้จนฆ่าผมเลยเหรอคือการกินเนี่ยจะป่าเถื่อนไปแล้วนะคุณอุตส่าห์ไปแจกให้เนี่ยโอ้โหโอเคจุดที่3เลยครับร่วมโอเคเล่นแล้วครับเจ็บแมวเหี้ยเว้ยทำเร็วๆสิแล้วเข้า
เร็วไม่นะอยากทดลองเหรอครับอันนี้ของสั้นอยากทดลองมากเลยมากเลยนั่นมันกล่องแฮกเกอร์ร้อนอยากทดลองมากเลยนวัตกรรมขอให้ภัยทดลองมากนักเหรอยิงขึ้นไม่ได้เหลืออีกไม่กี่เมตรเองไปไหนอะ Rusty, what's going on? Jeez, I'm in a real bad spot here. I don't think the door's gonna hold. Look เมื่อ around. กี้แม่ครับ There must be another way out. You don't think I checked already? There's nothing. Wait, hold on. I'm gonna try something. ลัตติ Jesus! พระเจ้าลัตติเกิดอะไรขึ้น What happened? Shit! โอ้โห โอเค ผมขับพักยังเท่านี้พักใหม่ไปเจอหน้าเพราะว่ามีแมวเข้าบ้านผมเสร็จครับ อย่าลืมกดติดตาม